ท่ามกลางสงครามการค้าที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ค่ะจีนเขามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ถ้าใครฟังหัวข้อปัญหาวันนี้แล้วก็คงจะคิดเหมือนทรายว่าแบบฮะมีปัญหาเหรอวะก็คือจีนมีปัญหาว่ามีเงินเยอะเกินไปค่ะเงินเยอะเกินไปตรงเนี้ยก็คือเงินที่ไปเกินดุลการค้าหรือว่าทำกำไรจากการค้าขายในโลกใบเนี่ยได้เยอะเกินไปเพราะว่าแค่ครึ่งปีแรกนะคะจีนก็สามารถที่จะเกินดุลการค้ามาได้ถึง 434,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าเงินจำนวนนั้นเนี่ยส่วนมากก็คือไปทำกำไรมาได้จากสหรัฐอเมริกาและยุโรปมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาว่าเฮ้ยเงินมันเยอะเกินไปนี่ไงฟังแล้วแบบคิดเหมือนกันไหมเฮ้ยข่าวนี้นี่คือมาบอกว่าเงินเยอะเกินไปนี่คือมาบอกหรือมาอวดจะปิดแล้วนะขี้เกียจฟังหมั่นไส้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไม่อยากรู้หรอว่าไอ้เงินเยอะเกินไปที่เป็นดอลลาร์กับยูโรของจีนเนี่ยมันเป็นปัญหายังไงอยู่ฟังกันก่อนกับสาย Money Monster ค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตามช่องสาย Money Monster ตอนนี้ Subscribe ของเราก็ทะลุ 60,000 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอาจริงทำมาตั้งแต่ช่องมันแบบตัวเล็กตัวน้อยจนโตมาได้ขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่ามีทุกๆคนที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยช่วยเหลือนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะสนับสนุนช่องสาย Money Monster นะคะก็สนับสนุนได้ที่ QR code นี้เลยค่ะดึงมาลงมาปึ้งอันนี้แคปไปสแกน QR code แล้วก็สนับสนุนช่อง Sai Money Monster ได้เลยหรือถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะสนับสนุนแบบนี้นะคะแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้แค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะขอบคุณนะคะอ๋อลืมบอกไปว่ารายได้เนี่ยนะคะเอาไปสนับสนุนให้กับทีมงานช่อง Sai Money Monster ในการทำคลิปให้แบบมีกำลังใจมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นมาเล่าเรื่องให้ดีมากขึ้นให้กำลังใจทรายในการเขียนงานให้ดีมากขึ้นและที่สำคัญก็คือทำให้ทรายสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้เยอะขึ้นลึกขึ้นเอามาเล่าได้มากขึ้นทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจการเงินได้ง่ายขึ้นด้วยก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่องที่เล่าแบบได้ความรู้แล้วก็สนุกแล้วกันขอบคุณค่ะที่บอกว่าเงินเยอะเกินไปของจีนนั้นเป็นปัญหามันเป็นปัญหายังไงเธอประเทศอื่นเศรษฐกิจบ้านอื่นเขาแบบไม่ดีกันไปหมดแล้วนะจีนเนี่ยขายของได้กำไรมาเยอะแยะมากมายแล้วยังมาบอกว่าเงินที่เยอะเกินไปเป็นปัญหาอีกมันเป็นปัญหาเพราะว่าตอนนี้มันเกิดสงครามการค้าค่ะแล้วเงินที่จีนทำกำไรได้ก็เป็นเงินที่มาจากการขายได้กำไรจากอเมริกาแล้วก็ยุโรปซึ่งเงินที่ได้มานั้นมันเป็นดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เป็นเงินยูโรค่ะแล้วมันเป็นเงินที่มากถึง 434,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐใครถามว่าทำไมไม่เอาไปแลกไม่มีใครเอาเงิน 400,000 ล้านเดินเข้า exchange ไปแลกเงินได้ปกติแล้วเนี่ยจีนก็จะต้องเอาเงินที่ได้กำไรจากสหรัฐอเมริกามานะคะไปซื้อเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาหรือไม่ก็ไปซื้อเป็นพันธบัตรของชาติใน EU นะคะเพื่อที่จะให้สามารถค้าขายกันได้แบบคล่องๆนะคะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยด้วยนั่นแหละแต่วันนี้มันทำแบบนั้นไม่ได้แล้วค่ะจีนเนี่ยเขาเทพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกามาแบบรัวๆมาตลอดใช่ไหมคะแล้วแถมยังมีข่าวว่านาโต้พิจารณาจะยึดทรัพย์จีนในยุโรปด้วยก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าถือพันธบัตรรัฐบาลของ2ชาติของฝั่งตะวันตกนี้ไว้จะโดนยึดวันไหนจีนก็เลยไม่ทำที่สำคัญก็คือมันมีตัวอย่างเกิดขึ้นแล้วค่ะก็คือเงินของรัสเซีย 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะที่โดนอายัดโดนฟรีซไปตอนนี้ก็คือ 1.5 พันล้านยูโรนั้นได้ตัดออกมาแล้วก็ถูกส่งไปให้ยูเครนบางส่วนแล้วก็เอาไปใช้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วจีนก็เลยแบบแพนิคนะคะว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าทำกับรัสเซียได้มันก็ต้องทำกับจีนได้ด้วยสิเพราะฉะนั้นจีนเลือกที่จะไม่แตะต้องกับพันธบัตรรัฐบาลของทั้งยุโรปและก็อเมริกาแล้วนะคะแล้วก็ไม่สนใจที่จะไปร่วมลงทุนกับฝั่งตะวันตกนี้ทางแพ็คเลยด้วยค่ะเพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยจะมายึดเงินเราหรือเปล่าแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเงินที่มันเกินดุลมาได้เนี่ยมันมากกว่า 400,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นมันไม่ได้สามารถที่จะเอาเงิน 400,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยนะก็ประมาณ14 ล้านบาทเดินเข้า exchange แล้วก็ไปแลกได้ no มันทำไม่ได้มันก็เลยจะต้องหาทางค่ะว่าจีนจะทำยังไงดีเพื่อที่จะใช้เงินที่มันเกินดุลมาก้อนนี้แล้วก็เป็นสกุลเงินที่จีนไม่อยากจะไปลงทุนแบบเป็นพันธบัตรรัฐบาลด้วยแล้วเนี่ย
เอาไปทำอะไรถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดดูต่อกันค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้เงินก้อนที่มันเกินมาเนี่ยนะเรามาดูกันว่าจีนเนี่ยเขาจะเอาไปวางไว้ตรงไหนถ้ามาดูก็เหมือนเป็นแบบกระดานหมากของจีนว่าวางตรงไหนเสี่ยงน้อยที่สุดแล้วก็ได้ผลประโยชน์เยอะที่สุดด้วยจีนเลือกที่จะเอาเงินจำนวนนี้นะคะไปลงทุนในยุโรปอีกนั่นแหละแต่เป็นประเทศที่เขาเลือกมาแล้วก็คือฮังการีค่ะจีนมีการทำข้อตกลงนะคะลงทุนในฮังการีมากถึง 1,000 ล้านยูโรซึ่งฮังการีนะคะเขาก็ไม่อิดออดด้วยค่ะที่จะรับเงินของจีนตัดสินใจหันหลังใส่สหภาพยุโรปไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเงินเนี่ยคือคำตอบของเศรษฐกิจฮังการีค่ะเขาต้องการเงินมาเพราะว่าประชาชนเขาต้องกินต้องใช้ต้องอยู่และต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ให้ได้และเงินเป็นคำตอบเดียวที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของฮังการีให้มันเติบโตขึ้นมาได้ฮังการีไม่ได้กล่าวโสธิดากล่าวค่ะแต่ว่าไปหาหลักฐานมาอย่างหนึ่งนะคะว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ฮังการีเลือกที่จะตัดสินใจรับเงินจีนและหันหลังให้ EU เพราะว่ามันเคยมีประเด็นกับ EU แบบนี้ค่ะว่า EU เนี่ยเคยไปอายัดเงินจำนวนหนึ่งนะคะที่เรียกว่าCohesion Fund ซึ่งเป็นเงินที่ EU เนี่ยเขาจะต้องส่งมอบให้ฮังการีเป็นเงินที่จะต้องเอาไปจับจ่ายใช้สอยในเศรษฐกิจเป็นเงินที่จะทำให้มีคุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นเรียกว่าเป็นเงินที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆของฮังการีจำนวนทั้งหมด 22,000 ล้านยูโรเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อธันวาคม 2022 EU กักเงินก้อนนี้เอาไว้ไม่ยอมจ่ายให้ฮังการีหรือว่าเรียกว่าเอาเงินก้อนนี้ 22,000 ล้านยูโรเป็นตัวประกันทั้งที่เป็นเงินที่สำคัญกับฮังการีมากๆนะแต่ EU เลือกที่จะเก็บมันไว้เป็นตัวประกันเพื่อที่จะให้ฮังการียอมทำตามข้อตกลงของ EU ให้ได้ก่อนที่จะจ่ายเงินก้อนนี้ไปเรียกว่าฮังการีเขาก็โกรธเพราะว่าวันนั้นน่ะเงินมันสำคัญกับฮังการีมากแล้ว EU ก็เลือกที่จะเล่นกับความหิวโหยของคนในประเทศฮังการีเอาเงินเป็นตัวประกันซึ่งถ้าเกิดว่าพวกเรารู้ว่าสหภาพยุโรปนั้นมีช่องโหว่นี่ก็คือมีคนใน EU คนหนึ่งที่ชื่อว่าฮังการีเขาไม่พอใจสหภาพยุโรปจีนก็เห็นช่องโหว่นี้เหมือนกันค่ะก็เลยเลือกที่จะมาผูกสัมพันธ์กับฮังการีนะคะแล้วก็ให้เงินทุนกับฮังการีจีนเสนอให้หลายอย่างค่ะไม่ใช่แค่เงินลงทุนเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นวัตถุดิบนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าแร่หายากหรือว่าให้วัตถุดิบราคาถูกที่เป็นแบบผลผลิตราคาถูกจากจีนมาซึ่งก็จะทำให้ฮังการีเนี่ยไม่เงินเฟ้อใช่ไหมคะแล้วก็ยังเสนอเงินเพื่อที่จะเอามาสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับฮังการีด้วยเช่นสร้างถนนให้มันดีๆสร้างมอเตอร์เวย์ไฮเวย์ทางด่วนให้เลยเพราะว่าไอ้เส้นทางการค้าที่มันดีๆที่จีนจะมาช่วยสร้างเนี่ยจีนก็มองว่าจีนก็จะได้สามารถใช้เป็นเส้นทางในการขนส่งสินค้าของจีนเข้ามาค้าขายในฮังการีแล้วก็ส่งออกไปยังยุโรปได้ด้วยซึ่งเรียกว่าวิธีการใช้เงินที่มันเกินมาแต่เป็นสกุลเงินที่จีนไม่ค่อยอยากได้นี้กับการมาลงในฮังการีครั้งนี้ถือว่าจีนได้หลายข้อเลยค่ะแล้วก็ว้าวมากข้อหนึ่งก็คือได้ระบายเงินสกุลที่ไม่ได้อยากใช้ลงมาในพื้นที่ที่สร้างประโยชน์ค่ะข้อ2ก็คือสามารถสร้างความร้าวฉานให้เกิดขึ้นในภูมิภาค EU ได้เพราะว่าฮังการีจะต้องหันหลังใส่ EU นะคะเพื่อที่จะรับเงินของจีนข้อ3คือได้ทำการค้าและสร้างพันธมิตรกับฮังการีค่ะและข้อ4นะคะจากการที่สามารถผูกมิตรสัมพันธ์การค้าที่ดีกับฮังการีนี้ได้จีนยังจะสามารถรักษาเส้นทาง supply chain ที่สำคัญเอาไว้ได้เพื่อที่จีนจะยังสามารถส่งสินค้าเข้ามาและทะลุเข้าไปในยุโรปได้ค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะมันก็เป็น win-win situation จีนได้ฮังการีได้สร้างเศรษฐกิจของฮังการีให้แข็งแกร่งขึ้นมาได้ฮังการีก็เลยไม่รอช้าที่จะอ้าแขน Welcome Chinese มาลงทุนทางนี้ได้เลยย้อนกลับไปนิดนึงก็คือข้อ4ที่สายพูดถึงว่าการที่จีนมาลงทุนในฮังการีนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะรักษา supply chain ของจีนให้มันแบบแข็งแกร่งอยู่ได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ supply chain ที่จะสามารถเป็นเส้นทางเข้าสู่ยุโรปได้ใช่ไหมคะซึ่งพูดถึงคำว่า supply chain นะคะนี่คือสิ่งสำคัญเลยก็คือเส้นทางห่วงโซ่อุปทานใครที่สามารถควบคุม supply chain ของตัวเองได้ก็จะถูกโจมตีได้ยากหน่อยค่ะเพราะฉะนั้นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการมี supply chain ที่แข็งแกร่งอันนี้ของจีนนะคะก็คือส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้จีนสามารถมีอำนาจทางการค้าในโลกใบนี้มาได้ขนาดนี้ค่ะซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะดูโครงสร้างพื้นฐานของ supply chain จีนที่ทำไว้นะคะทางน้ำทรายมีทำไว้ในคลิปนี้เลยค่ะ
เรือจีน Maritime Superpower ค่ะเพราะถ้าเกิดว่าจีนนะถ้าจีนไม่ทำโครงสร้างพื้นฐานเพื่อที่จะทำ supply chain เอาไว้แบบนี้นะต่อให้จีนเป็นโรงงานของโลกต่อให้จีนผลิตของได้เยอะผลิตได้ถูกหรือจะผลิตได้ดีขนาดไหนก็ตามถ้าจีนไม่สามารถที่จะมีเส้นทางในการส่งสินค้าคือเอาสินค้าออกจากโรงงานของตัวเองที่ผลิตได้เยอะได้ดีได้ถูกเนี่ยนะไปให้ถึงลูกค้าให้ได้ก็ไม่มีประโยชน์เลยค่ะที่จะเป็นโรงงานของโลกก็ทำเงินไม่ได้อยู่ดี supply chain เนี่ยก็เลยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้จีนเนี่ยมีอำนาจทางการค้าและไม่ตกอยู่ภายใต้เงาอำนาจทางการค้าเรามาดูกันต่อนะคะว่าเงินที่จีนหาไม่ได้จากการค้าแล้วมีกำไรเนี่ยค่ะไม่เอาไปลงกับสหรัฐไม่เอาไปลงกับยุโรปจีนจะเอาไปลงกับอะไรได้อีกเพราะว่าเอาไปลงทุนในฮังการีก็แค่ 1,000 ล้านยูโรแค่นั้นใช่ไหมคะมันยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะจีนก็เลยเลือกที่จะเอาไปลงทุนในประเทศที่เป็นจุดเชื่อมต่อการค้านะคะก็คือเปิดแผนที่มาเลยค่ะก็คือประเทศที่แบบมีโชคพอยต์มีช่องแคบอะไรที่ให้เรือสินค้านะวิ่งผ่านแล้วก็ทะลุไปยังโลกใบนี้ได้ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าจีนไปลงที่ไหนบ้างอย่างเช่นเกาหลีใต้นะคะเขามีถึง119 shipping connectivity ค่ะทำให้ได้เงินลงทุนจากจีนไปเยอะเลยนะคะมากถึง 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะรองมาก็คือสิงคโปร์นะคะมี shipping connectivity อยู่116 shipping connectivity ค่ะก็เลยทำให้จีนไปลงทุนที่สิงคโปร์นะคะเพราะว่าเป็นจุดที่เชื่อมต่อทางเรือกับทางโลกเนี่ยเยอะมากๆได้เงินจีนไปมากถึง 2,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะในจำนวนนี้ก็ดูชาร์ตนี้เลยนะคะหนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยอยู่ในนั้นด้วยเพราะว่าทั้งหมดนี้นะคะที่จีนไปลงทุนในท่าเรือของประเทศเหล่านี้ก็เพื่อที่จะการันตีว่าถ้าจีนผลิตของขึ้นมาแล้วจะค้าขายกับโลกใบนี้เนี่ยถ้าเขาสามารถเอาของมาลงในท่าเรือที่เขาลงทุนไว้ในประเทศเหล่านี้ได้ก็เหมือนกับการการันตีชั้นหนึ่งแล้วว่าเขาจะสามารถส่งของออกไปยังโลกใบนี้แล้วก็เก็บเงินได้แวะไปดูทางสหรัฐนิดนึงไหมว่าถ้าเกิดว่าจีนเนี่ยเขาไม่อยากจะเป็นเจ้าหนี้เขาไม่อยากจะปล่อยกู้ให้สหรัฐอเมริกาผ่านพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแล้วอเมริกาจะเป็นอะไรไหมก็ดู debt clock ของสหรัฐอเมริกาก่อนเลยว่าก็ยังวิ่งแรงวิ่งดีวิ่งเร็วอยู่นะถ้าเกิดว่าจีนไม่ให้ขึ้นมาอาจจะไม่ได้เป็นอะไรก็ได้มั้งเพราะว่าก็ยังสามารถที่จะมีindividual investor อีกมากมายนักลงทุนรายย่อยที่อยากจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเพราะว่าดอกเบี้ยหรือว่าบอนด์ยิลด์มันก็สูงมากทีเดียวที่สำคัญนะดูที่เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากันนิดนึงแม้จะเห็นว่าเฮ้ Q2 ที่ผ่านมาประกาศ GDP เพิ่มขึ้นนี่เพิ่มขึ้นมาตั้ง80 basis point นะคะถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจของอเมริกาไม่ดี GDP มันจะขึ้นมาได้ยังไงฮะที่สำคัญเรามาดูกันต่อประชาชนเขาก็ยังสามารถซื้อของได้ยังมีดีมานด์เกิดขึ้นในประเทศรัฐบาลก็ยัง spending อยู่ยังใช้จ่ายในประเทศอยู่ก็เลยทำให้ GDP เนี่ยมันเยอะขึ้นแต่ถามว่า GDP ขึ้นมาจากอะไรรัฐบาลมีเงินมาใช้จ่ายจากอะไรมาจากการดำเนินนโยบายงบประมาณรัฐบาลแบบขาดดุลนั่นเองค่ะซึ่งงบประมาณรัฐบาลขาดดุลมากถึง 5.6% ของ GDP ไปแล้วค่ะแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าก็ไอการขาดดุลเนี่ยแหละที่ไปดับเบิล GDP ในไตรมาส 2 ที่ผ่านมาการดำเนินนโยบายแบบงบประมาณขาดดุลนะคะก็คือการที่จะต้องกู้เงินให้มันเยอะขึ้นค่ะนึกภาพตามง่ายๆนะเหมือนเราทำร้านค้าแล้วเราจะต้องไปกู้เงินมาถึง 20,000 บาทมาลงทุนทำนู่นทำนี่เพื่อให้ขายของได้แค่10,000 บาทเหมือนกันเลยตอนนี้สภาพของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเป็นแบบนั้นก็คือจะต้องไปใช้งบประมาณแบบขาดดุลใช่ไหมกู้เงินเข้ามาเพื่อที่จะดับเบิล GDP ขึ้นไปให้ได้ทำตัวเลขให้มันสวยๆแล้วถ้าเกิดว่ารัฐบาลนะยิ่งดำเนินนโยบายงบประมาณแบบขาดดุลเยอะขึ้นก็เท่ากับว่าจะต้องกู้เยอะขึ้นกู้เยอะขึ้นก็เท่ากับว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะลงได้ยากเพราะฉะนั้นเป้าหมายเงินเฟ้อที่สหรัฐอเมริกาตั้งไว้ว่าจะไปให้ถึง 2% นั้นมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ถามว่าระหว่างนโยบายที่สหรัฐอเมริกาจะต้องเดินทางไปให้ถึงเป้าหมายเงินเฟ้อ 2% หรือกู้เงินมาใช้เขาเลือกกู้เงินอยู่แล้วค่ะเพราะเจเน็ตเยเลนบอกว่าก็เงินเฟ้อ
มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจมีปัญหา Inflation is not part of an economic decline. เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบนี้อยู่ก็คือใช้งบประมาณแบบขาดดุลแล้วก็ยังต้องการกู้เงินเยอะมากๆการที่สูญเสียเจ้าหนี้รายใหญ่ไปสักรายนึงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แฮปปี้สักเท่าไหร่เพราะจริงๆมันไม่ใช่แค่จีนนะที่ไม่อยากที่จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแล้วซาอุดิอาระเบียในคลิปนี้ทรายก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่าเขาก็อยากจะเทพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเหมือนกันหรือญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ก็พยายามที่จะรักษาค่าเงินของตัวเองเอาไว้รักษาเองเนี่ยก็เทดอลลาร์สหรัฐเหมือนกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นจากตรงนี้การเดินทางจากตรงนี้และดำเนินต่อไปนะคะเราต้องมารอดูกันค่ะเพราะนี่คือหน้าประวัติศาสตร์ที่รอการเขียนอยู่เลยว่าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนคือสหรัฐอเมริกาเขาประกาศสงครามการค้าใส่จีนใช่ไหมคะเราต้องมาดูกันเขาว่าถ้าหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยในอนาคตไม่รู้ว่าจะอันไกลจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยนะสมมุติว่ามันมีสงครามระหว่างสองชาตินี้ขึ้นมาจริงๆมันจะต้องพิสูจน์เลยค่ะว่าระหว่างสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่มีงบประมาณการทหารสูงที่สุดในโลกสูงมากกว่า10ประเทศรวมกันดูได้ในคลิปสมบัติของสหรัฐอเมริกาที่ใช้ครองโลกนะคะแล้วก็ลงทุนในทั้งงบประมาณทหารกองทัพอาวุธยุทโธปกรณ์แบบอลังการที่สุดในโลกมีฐานทัพอยู่ทั่วโลกกับจีนที่เลือกจะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานการค้าขาย supply chain one belt one road การยึดยุทธศาสตร์ทางน้ำเอาไว้ทั่วโลกซึ่งดูได้ในคลิปเรือจีน Maritime Super Power ระหว่างสองชาตินี้สหรัฐอเมริกาโปรสงครามจีนโปรการค้าถ้าต้องสู้กันโลกจะเลือกให้ใครชนะ